ร้อนจะรูดที่โยโดดกัดตัวลอยเลยผมตัวนี้เก่าที่แล้วมาตีนะครับกัดไม่โดนนะผมตัวนี้นี่ครับผมช้อนใช้งามๆนะครับกลายเป็นกบยางแก้คันนะผมสีดำตัวเดิมนะตัวหมานะครับตัวเก่งงัดมาด้วยคันนะผมยักษ์ทองครับกับรอยทศกัณฐ์นะครับโอเคครับผมฝากติดตามผลงานครับเกี่ยวกับกบยางแก้คันแล้วก็อุปกรณ์เด็กตกปลาครับผมจอจริงครับผม